ช่วงอร่อยง่ายได้ใจสนับสนุนโดยโลโบช่วงอร่อยง่ายได้ใจวันนี้เรามีเมนูแสนง่ายมาฝากค่ะกับเมนูข้าวผัดสะตอกุ้งสดห่อไข่เทน้ำมันพืชลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อนใส่กุ้งสดหั่นเป็นชิ้นลงผัดพอสุกใส่สะตอแกะเม็ดลงผัดให้เข้ากันจากนั้นเทน้ำพริกกะปิปลาโลโบลงผัดให้เข้ากันใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุกผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟเตรียมไว้เทน้ำมันพืชลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อนเทไข่ไก่ตีพอแตกลงกรอบให้เป็นแผ่นบางนำข้าวผัดสะตอกุ้งสดที่เตรียมไว้ใส่ลงตรงกลางพับมุมเข้าหากันทั้ง4มุมจนมิดจากนั้นนำไปคว่ำลงในภาชนะจัดเสิร์ฟค่ะใช้มีดกรีดตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวกเปิดออกเล็กน้อยแล้วตกแต่งด้วยกุ้งสดลวกสุกและพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบพร้อมเสิร์ฟค่ะเพียงแค่นี้ก็พร้อมรับประทานกับเมนูข้าวผัดสะตอกุ้งสดห่อไข่เพียงแค่มีโลโก้ติดบ้านไว้ไม่ว่าเมนูไหนก็เป็นไปได้